สวัสดีค่ะมือนี้เด้อค่ะพิมพ์อยู่ที่บ้านหัวดงตำบลเข่งใหญ่กับไปรอหาพ่อแม่พี่น้องหลายบ้านค่ะแต่มือนี้ค่ะได้มาฝากท้องแล้วพ่อแม่พี่น้องบ้านหัวดงเฮาเพราะว่าจะเป็นตำบักหุ่งออมไก่ออมปลาดุกค่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องบ้านหัวดงน่ารักหลายค่ะเมตตาที่พิมพ์วิภาและกับทีมงานเฮามือนี้พี่น้องบ้านเฮาก็มาร่วมมาตุ่มกันค่ะผู้หนึ่งกับซับบักหุ่งผู้หนึ่งกับตำบักหุ่งค่ะที่กับถือว่าเป็นการความร่วมมือร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องบ้านหัวดงเฮามื้อนี้ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านหัวดงหลายๆเด้อค่ะเด้อตำบักหุ่งก็แซ่บข้าวปุ้นก็สวยค่ะแซ่บๆที่พัดซีมึงเด้อบัดเด้อแม่ครัวก็ใจดีเด้อค่ะมีแต่ผู้งามๆค่ะด้วยน้ำใจงามน้ำใจทุกคนเลยค่ะแซ่บดีเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อเจ้าผู้งามคนไข้ผู้แก้มใสๆเป็นจังได